ง่ายมาสะดวกมีที่จอดรถมีอะไรน่าสนใจบ้างกัดเลยไหมโอ้ยน่ารักมาก อันนี้น่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักตัวดังคือแบบใหญ่มากโล่งๆโปร่งๆเดินสบายได้เลยแล้วนะคะว้าวโซนเฟอร์นิเจอร์นะคะตรงนี้มีลดราคาด้วย เป็นพวกชั้นไปแบบแต่งบ้านใส่ไหนเข้ามา เป็นโซนแบบพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หมายราคานะ1,200เหรอ3,150สีเข้มสีโค้กสีอ่อนๆก็มีเหมือนกัน 7,200 สวยมากเลยสีโค้กมีหมดเลยใช่ไหม ขอดูแบต เตียงแบบพับได้2,500 อันนี้600สวยอ่ะแต่แบบไซส์เล็ก80 บาท